หลายคนคงเคยใฝ่ฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งอยากจะมีโอกาสไปทำงานในต่างประเทศเนื่องจากคิดว่าเป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะช่วยให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นถ้าหากเรามีความรู้และทักษะความสามารถที่เป็นที่ต้องการของนายจ้างแต่จะออกไปทำงานต่างประเทศทั้งทีควรเลือกประเทศไหนเชิญรับชมได้ใน10 ประเทศให้ค่าแรงคนต่างชาติสูงที่สุดอันดับที่10ออสเตรเลียรายได้เฉลี่ยปีละ 125,800 เหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 4,100,000 บาทถือเป็นประเทศที่น่าไปทำงานไม่น้อยเพราะนอกจากคุณจะได้รับค่าตอบแทนในอัตราที่สูงแล้วออสเตรเลียยังถูกจัดว่าเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยมีทั้งสังคมและสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรถือเป็นประเทศปลายทางที่ดีของเหล่าคนล่าฝันจากทั่วทุกมุมโลกอันดับที่9ประเทศญี่ปุ่นรายได้เฉลี่ยปีละ 127,400 เหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 4,150,000 บาทญี่ปุ่นประสบกับปัญหาขาดแคลนแรงงานอย่างหนักเพราะได้ก้าวเข้าสู่ยุคสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวดังนั้นจึงมีการเพิ่มค่าจ้างเพื่อดึงดูดให้คนต่างชาติมาทำงานเพิ่มมากขึ้นเป็นอีกประเทศที่น่าไปทำงานอย่างยิ่งมีความปลอดภัยสูงเป็นอย่างมากสบายใจได้ถ้าหากจะไปทำงานที่ประเทศนี้อันดับที่8ประเทศอินโดนีเซียรายได้เฉลี่ยปีละ 128,000 เหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 4,170,000 บาทอินโดนีเซียเป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าไปทำงานเพราะนอกจากว่าคนต่างชาติที่เข้าไปทำงานจะได้ค่าตอบแทนที่สูงแล้วอินโดนีเซียยังเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อว่าค่าครองชีพไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับบรรดาประเทศอื่นๆที่ติดอันดับเข้ามาในลิสต์นี้อันดับที่7ประเทศอินเดียรายได้เฉลี่ยปีละ 131,800 เหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 4,290,000 บาทถึงแม้ว่าอินเดียจะเป็นประเทศที่เราเห็นว่ามีคนจนหรือมีขอทานเยอะแต่อินเดียก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ให้ค่าตอบแทนคนต่างชาติสูงมากถ้าหากคุณมีทักษะความสามารถเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ใช้ในอุตสาหกรรมหรือมีความสามารถด้านวิศวกรรมเพราะอินเดียกำลังขยายอุตสาหกรรมด้านการผลิตนั่นเองอันดับที่6ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รายได้เฉลี่ยปีละ 155,000 เหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 5,50,000 บาทถ้าประเทศนี้จะติดท็อป 10 ประเทศที่จ่ายเงินเดือนต่างชาติสูงที่สุดก็คงไม่แปลกเพราะเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อว่าร่ำรวยมีเศรษฐีมากมายประชาชนมีฐานะค่อนข้างดีจึงเป็นประเทศปลายทางของเหล่าคนที่จะคิดไปทำงานในต่างแดนจากทั่วทุกมุมโลกอันดับที่5ประเทศสิงคโปร์รายได้เฉลี่ยปีละ 162,200 เหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 5,280,000 บาทประเทศใกล้บ้านของเราอย่างสิงคโปร์ก็ติดอันดับเข้ามาด้วยถึงแม้จะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆแต่ภาพรวมคุณภาพชีวิตประชาชนอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวและจากการจัดอันดับในครั้งนี้ประเทศสิงคโปร์ถูกจัดว่าเป็นประเทศที่เหมาะกับการย้ายไปทำงานมากที่สุดจากทั้ง10ประเทศอีกด้วยอันดับที่4ประเทศจีนรายได้เฉลี่ยปีละ 172,700 เหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 5,630,000 บาทจีนเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ให้ค่าตอบแทนต่างชาติสูงถ้าคนคนนั้นมีความสามารถมากพอยิ่งในเรื่องของการศึกษาที่จีนจะยอมจ่ายให้ชาวต่างชาติที่มาทำอาชีพครูค่อนข้างสูงพอสมควรและในงานประเภทอุตสาหกรรมการผลิตจีนก็จ้างชาวต่างชาติสูงไม่แพ้กัน
อันดับที่ 3 ฮ่องกงเป็นเขตปกครองตนเองริมฝั่งทางใต้ของประเทศจีนรายได้เฉลี่ยปีละ 178,700 เหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 5,820,000 บาทหนึ่งในประเทศที่มีความเจริญของเอเชียเป็นศูนย์รวมของธุรกิจการค้าต่างๆมีเมืองท่าเรือเป็นประเทศในเอเชียที่ให้ค่าตอบแทนแรงงานต่างชาติสูงแต่ต้องบอกว่าการทำงานก็หนักเช่นกันแต่ก็นับว่าเป็นประเทศที่น่าไปทำงานเพราะใกล้ๆบ้านของเรานั่นเองอันดับที่ 2 ประเทศสหรัฐอเมริการายได้เฉลี่ยปีละ 185,100 เหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 6,30,000 บาทประเทศมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าและถือว่าหลายๆอย่างในประเทศนี้มีมาตรฐานค่อนข้างสูงกว่าประเทศอื่นซึ่งแน่นอนว่าการที่ได้เข้าไปทำงานในสหรัฐอเมริกาคุณจะได้รับค่าตอบแทนในอัตราที่สูงมากๆแต่ทั้งนี้ต้องแลกมาด้วยความเครียดพอสมควรเพราะเป็นประเทศที่การทำงานค่อนข้างที่มีความกดดันจากหลายด้านอันดับที่ 1 ประเทศสวิตเซอร์แลนด์รายได้เฉลี่ยปีละ 22,900 เหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 6,610,000 บาทดินแดนแห่งขุนเขาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สวยงามศูนย์รวมนักท่องเที่ยวที่ค่อนข้างมีฐานะแถมยังเป็นประเทศที่นายจ้างใจดีใจป๋าจ่ายเงินเดือนให้ต่างชาติที่เข้ามาทำงานค่อนข้างสูงที่สุดใครที่กำลังคิดว่าแหมก็ค่าครองชีพมันก็สูงไม่แพ้กันนี่หารู้ไหมว่าคนต่างชาติที่ทำงานในสวิตเซอร์แลนด์กว่า 89% พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีกินมีใช้เหลือๆดีกว่าไม่ได้มาถึงแม้ว่าค่าครองชีพจะสูงพอๆกับภูเขาแต่รายได้ฉันก็สูงกว่าซึ่งนับว่ามากกว่าอัตราเงินเดือนเฉลี่ย2 เท่าตัวเมื่อเทียบกับระดับนานาชาติและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่มานำเสนอในวันนี้นะครับแต่ละประเทศเหมาะแก่การไปทำงานเก็บเงินและขนเงินกลับประเทศตัวเองเป็นอย่างมากใครมีโอกาสไปทำงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ